ของเราสวัสดีครับพี่ๆผมเอาน้ำมาให้ครับเห็นพี่ๆทำงานกันเหนื่อยแถมวันนี้แดดก็ร้อนมากด้วยขอบใจมากนะน้องเลผมขอถามได้ไหมครับผมเห็นพี่ๆคอยดูแลความเรียบร้อยที่นี่ให้พวกเราตลอดเลยพี่ทำงานอะไรกันล่ะครับอ๋อพวกพี่มาจากศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือเรียกว่าศรชนครับโอ้โหชื่อเท่จังเลยครับเลมันนี่เลยอย่าไปกวนการทำงานพี่ๆเขาสิไม่โกนหรอกครับถ้าน้องๆมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือภัยทางทะเลก็โทรมาแจ้งที่เบอร์1465ได้เลยนะครับพี่ๆขอตัวไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ๆนี่รักเราอยากรู้จังว่าพี่ๆเขาต้องทำอะไรบ้างโตขึ้นเราอยากเท่เหมือนพี่ๆเขาบ้างอ่ะเรารู้นะแต่ถ้าเลอยากเป็นแบบพี่เขาเลต้องเรียนรู้หลายเรื่องเลยล่ะอยากฟังไหมล่ะอยากสิช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยนะได้เลยงั้นเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนเลยกฎหมายทะเลระหว่างประเทศกฎหมายเป็นเครื่องมือในการควบคุมความประพฤติของบุคคลให้ต้องปฏิบัติตามรวมทั้งส่งเสริมให้สภาพความเป็นอยู่ในสังคมมีความผาสุกและประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนโดยในส่วนของการใช้ทะเลและมหาสมุทรกฎหมายจะทำหน้าที่ในการควบคุมประพฤติของผู้ใช้ทะเลและมีการสนับสนุนให้มีการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน 1. ว่าด้วยกฎหมายทะเลคริสต์ศักราช 1958 แนวความคิดจะมีบทบัญญัติสากลหรืออนุสัญญาระหว่างประเทศเกี่ยวกับทะเลเพิ่งมาเริ่มเปิดหลังสงครามโลกครั้งที่ 1โดยองค์กรสันนิบาตชาติได้มองเห็นความสำคัญว่าจะต้องมีอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยทะเลที่จะเป็นบทบัญญัติและมีแม่บทที่ประเทศทั้งหลายในโลกจะได้ถือปฏิบัติจึงได้จัดให้มีการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลครั้งที่ 1 ณ กรุงเจนีวาคริสต์ศักราช 1958 โดยมีประเทศสมาชิกเข้าร่วมประชุม 26 ประเทศและมีหัวหน้าคณะผู้แทนของประเทศไทยคือพระเจ้าวรวงศ์กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ได้รับเลือกให้เป็นประธานการประชุมซึ่งนับว่าเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยการประชุมครั้งนี้ปรากฏผลเป็นอนุสัญญา 4 ฉบับคืออนุสัญญาว่าด้วยทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่องอนุสัญญาว่าด้วยทะเลหลวงอนุสัญญาว่าด้วยการประมงและการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตในทะเลหลวงอนุสัญญาว่าด้วยหลายทวีปโดยมากมักเรียกอนุสัญญาทั้ง 4 ฉบับนี้สั้นๆว่าอนุสัญญากรุงเจนีวา 1958 นับเป็นความก้าวหน้าอย่างยิ่งของกฎหมายทะเลที่มีบทบัญญัติของกฎหมายระหว่างประเทศในประเด็นต่างๆอย่างมากมายและไม่เคยมีมาก่อน 2. อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลคริสต์ศักราช 1982 ทำให้มีหลักกฎหมายในการจัดระเบียบกิจกรรมทางทะเลในทุกด้านที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นประกอบด้วย 320 ข้อบทกับอีก 9 ภาคผนวกโดยมีบทบัญญัติที่สำคัญได้แก่บทบัญญัติเกี่ยวกับการกำหนดเขตและระบอบทางทะเลอำนาจอธิปไตยสิทธิอธิปไตยเขตอำนาจหรือสิทธิหน้าที่ใดๆของรัฐในแต่ละเขตพื้นที่ครอบคลุมไปถึงการเดินเรือผ่านช่องแคบที่ใช้สำหรับการเดินเรือระหว่างประเทศรัฐหมู่เกาะสิทธิของเรือรบในการขึ้นตรวจตราและสิทธิไล่ตามติดพันหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือการคุ้มครองและการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมทางทะเลการทดลองวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการพัฒนาและการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทะเลการสำรวจและการใช้ทรัพยากรในส่วนพื้นดินท้องทะเลและมหาสมุทรและบริเวณใต้พื้นที่เหล่านั้นรวมถึงได้รับการคุ้มครองผลประโยชน์ทางทะเลอย่างสมบูรณ์เช่นการใช้สิทธิในการแสวงและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตในเขตเศรษฐกิจจำเพาะและหลายทวีป 3. กฎหมายและความตกลงระหว่างประเทศกลุ่มการเดินเรือและความปลอดภัยทางทะเลองค์กรหลักที่มีบทบาทในการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการกำหนดมาตรฐานและแนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือรวมถึงการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทางทะเลได้แก่องค์การทางทะเลระหว่างประเทศหรือ IMO มีประเทศสมาชิกรวมทั้งสิ้น174 ประเทศอนุสัญญาระหว่างประเทศที่ตราขึ้นโดย IMO แบ่งได้เป็นด้านดังนี้ด้านความปลอดภัยทางทะเล
เป็นการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในการคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตในทะเล อาทิ การต่อเรือ คนเรือ อุปกรณ์ที่ติดตั้งบนเรือ การเดินเรือ การบรรทุกสินค้า รวมไปถึงการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินเรือ โดยกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในเรื่องโครงสร้าง ประเภท และวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ และการใช้บนเรือ ทั้งนี้ประเทศไทยได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยกฎหมายข้อบังคับระหว่างประเทศ เพื่อให้มีกฎข้อบังคับเป็นแบบอย่างสากลว่าด้วยการเดินเรือในเวลาเรือเข้าใกล้กัน หรือในขณะที่ทัศนวิสัยไม่ดี ตลอดจนวางกฎเกณฑ์เกี่ยวกับสัญญาณแสง เสียง และเครื่องหมายสัญลักษณ์รูปทรงต่างๆ ด้านมลพิษทางทะเล เป็นการกำหนดมาตรการควบคุม หรือป้องกันมลพิษที่เกิดจากเรือ ควบคุมการทิ้งวัสดุจากเรือ หรืออากาศยานที่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเล รวมไปถึงการป้องกันหรือยุติ การกระจายของสัตว์น้ำที่มีอันตรายต่อระบบนิเวศ หรือก่อให้เกิดโรคที่ติดมากับน้ำ ด้านความรับผิดชอบและการชดเชยความเสียหาย เป็นการกำหนดมาตรการและหลักเกณฑ์ในการชดใช้ค่าเสียหาย ให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากมลพิษน้ำมันที่เกิดจากอุบัติเหตุทางทะเล เพื่อให้บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากมลพิษ อาจใช้สิทธิเรียกร้องต่อกองทุนได้ และให้กองทุนจ่ายค่าสินไหมทดแทนจากมลพิษให้แก่บุคคล และเพื่อให้มีการชดเชยความเสียหายจากมลพิษน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยทิ้งน้ำมันลงในทะเล การรั่วไหลของน้ำมัน หรือการประสบอุบัติภัยของเรือบรรทุกน้ำมัน โดยกำหนดให้เจ้าของเรือต้องรับผิดชอบอย่างเคร่งครัด และต้องเอาประกันภัย หรือจัดหาหลักประกันทางการเงินอื่นใด เพื่อชดใช้ความเสียหาย และประเทศไทยจะเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาดังกล่าว แม้ไทยกำลังเข้าเป็นภาคี แต่ไทยได้ออกกฎหมายรองรับแล้ว ทั้งนี้ประเทศไทยอยู่ระหว่างการดำเนินการเข้าเป็นภาคี 4. กฎหมาย ความตกลงระหว่างประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศด้านความมั่นคงทางทะเล เป็นมาตรการเพื่อป้องกัน หรือรับมือกับภัยคุกคาม ทั้งรูปแบบเดิมและรูปแบบใหม่ จัดทำขึ้นโดยหลายองค์กร อาทิ องค์การสหประชาชาติ องค์การทางทะเลระหว่างประเทศ องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ซึ่งมีสภาพบังคับเป็นกฎหมายระหว่างรัฐ อาทิ อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ เป็นกรอบความร่วมมือทางกฎหมาย ที่กำหนดมาตรฐานระดับสากลเกี่ยวกับการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ ที่กระทำโดยองค์กรอาชญากรรม โดยมีขอบเขตการบังคับใช้ในด้านการป้องกัน การสืบสวน และการดำเนินคดีเกี่ยวกับฐานความผิดที่กำหนดไว้ในอนุสัญญา 4 ฐาน ได้แก่ การมีส่วนร่วมในกลุ่มองค์กรอาชญากรรม การฟอกทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิด การทุจริตคอร์รัปชัน และการขัดขวางกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งฐานความผิดร้ายแรง อนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการปราบปรามการกระทำผิดอันมิชอบด้วยกฎหมายต่อความปลอดภัยของการเดินเรือ มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดมาตรการการลงโทษที่เหมาะสมต่อบุคคลที่กระทำการอันมิชอบด้วยกฎหมายแก่เรือ การยึดเรือโดยใช้กำลังประทุษร้าย การกระทำที่รุนแรงต่อบุคคลที่อยู่บนเรือ การจัดวางหรือติดตั้งอุปกรณ์บนเรือ ซึ่งอาจทำลายหรือทำให้เรือเกิดความเสียหาย 5. กฎหมายตกลงและความร่วมมือระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับการทำประมง และตามหลักการใช้ทะเลหลวงตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลพุทธศักราช 1982 จะระบุว่าทุกรัฐมีเสรีภาพในการประมง แต่ก็มิใช่เสรีภาพอย่างสมบูรณ์ มีการกำหนดเงื่อนไขข้อบังคับกำกับไว้ด้วย ดังนั้นในปัจจุบันประเทศต่างๆมิได้มีสิทธิในการทำประมงอย่างไม่จำกัดอีกต่อไป แต่การทำประมงในทะเลหลวงจะถูกจำกัดหรือควบคุมโดยกฎหมายหรือความตกลงระหว่างประเทศ หรือภายใต้การควบคุมกำกับดูแล โดยองค์การบริหารจัดการประมงระดับภูมิภาค ซึ่งความตกลงระหว่างประเทศที่สำคัญ อาทิ อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลพุทธศักราช 2525 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์และจัดการประชากรสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ระหว่างเขตทางทะเลและประชากรสัตว์น้ำชนิดพันธุ์ที่อพยพย้ายถิ่นไกลเป็นความตกลงระหว่างประเทศที่สำคัญต่อการร่วมกันจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำและการต่อต้านการทำประมงผิดกฎหมายโดยอาศัยความร่วมมือระหว่างนานาประเทศและองค์การจัดการประมงทั้งในระดับอนุภูมิภาคการตกลงว่าด้วยมาตรการของรัฐเจ้าของท่าเพื่อป้องกันยับยั้งและขจัดการกระทำการประมงที่ผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมถือเป็นความตกลงระหว่างประเทศที่สำคัญในการต่อต้าน
การทำประมงผิดกฎหมาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบควบคุมเรือประมงต่างประเทศ และการป้องกันการนำเข้าสินค้าประมง โดยจะสามารถเพิ่มความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร โดยมีพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 และพระราชกำหนดการประมง เป็นกฎหมายหลักของไทย ที่กำหนดมาตรการการอนุรักษ์และควบคุมการทำประมง และการต่อต้านการทำประมงผิดกฎหมาย โดยกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการอนุญาต และการควบคุมเรือประมงทั้งระบบ ทั้งเรือที่ชักธงไทย ซึ่งทำการประมงในน่านน้ำและนอกน่านน้ำไทย หรือเรือประมงต่างชาติที่ได้รับอนุญาตเข้ามาทำการประมงในเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือน่านน้ำไทย ตลอดจนการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำ 6. กฎหมายและความตกลงระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าและพืชป่าในโลก เพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษยชาติ โดยเน้นทรัพยากรสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือที่มีการคุกคามทำให้ปริมาณลดลงจนอาจสูญพันธุ์ไป โดยการให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และการใช้ประโยชน์ ระบบนิเวศ ชนิดพันธุ์ และพันธุกรรมอย่างยั่งยืน โดยการหยุดยั้งการสูญเสีย ความหลากหลายทางชีวภาพที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วโลก โดยให้รัฐบาลทุกประเทศเคร่งครัดต่อการรักษาวินัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งแม้มีความต้องการอย่างมากที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ แต่ก็ต้องไม่ละเลย การอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย 7. กฎหมายและความตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับแรงงานทางทะเล เพื่อรวบรวมอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองแรงงานทางทะเล และประกันสิทธิผล ประโยชน์ที่ผู้ใช้แรงงานควรจะได้รับ โอ้โห กฎหมายเยอะแยะไปหมดเลย แต่เราจะพยายามจำให้ได้นะ แต่ก็พอเข้าใจนะ เพราะมีปัญหาต่างๆที่เกิดผลเสียกับทะเล เลยทำให้กฎหมายทางทะเลเกิดขึ้นมา ใช่แล้วเล่ แต่จากกฎหมายที่ฟังก็แตกต่างจากของประเทศไทยอยู่เยอะเลยนะ เฮ้ยจริงเหรอ ถ้างั้นเลช่วยบอกกฎหมายทางทะเลของประเทศไทยให้ฟังหน่อยสิ ได้เลย เพื่อนๆก็ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กฎหมายไทยที่เกี่ยวกับทะเล เพื่อให้การควบคุมพฤติกรรมของผู้ใช้ทะเล รวมถึงสนับสนุนให้มีการอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน และเป็นพันธกรณีที่รัฐต้องออกกฎหมายภายในของตนรองรับ และทั้งบุคคลที่ตกอยู่ในเขตอำนาจประเทศไทย จึงมีมาตรากฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งที่เกี่ยวข้องโดยตรง และเกี่ยวข้องเพียงบางส่วน ทั้งนี้เพื่อให้มีสภาพบังคับแก่ประชาชนภายในรัฐนั้นๆจำนวนประมาณ 73 ฉบับ โดยมีกฎหมายที่สำคัญคือ 1. ด้านประมงและทรัพยากร 2. ด้านขนส่งและพาณิชย์นาวี 3. ด้านการท่องเที่ยวและนันทนาการทางทะเล 4. ด้านพลังงาน 5. ด้านอื่นๆ องค์กรและหน่วยงานรับผิดชอบในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล 1. หน่วยงานหลัก หน่วยงานที่มีการปฏิบัติการหลักในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ได้แก่ กองทัพเรือ กองบังคับการตำรวจน้ำ กรมเจ้าท่า กรมศุลกากร กรมประมง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ซึ่งตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล พุทธศักราช 2562 2. หน่วยงานร่วม ประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านทะเล ในการร่วมกันกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ทางทะเล เพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ทั้งหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน อาทิ สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงคมนาคม กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพลังงาน กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงการต่างประเทศ กฎหมายและหน่วยงานทางทะเลโดยรวม จะเป็นเครื่องมือในการควบคุมความประพฤติของบุคคลให้ต้องปฏิบัติตาม รวมทั้งส่งเสริมให้สภาพความเป็นอยู่ในสังคมมีความผาสุก ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนทั้งในระดับชาติและภูมิภาค
ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ใช้ทะเลได้มีความรู้ ความเข้าใจ เคารพและปฏิบัติตามกฎหมายทางทะเล ทั้งที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎหมายภายในประเทศ เพื่อให้ได้ทราบและนำไปใช้ในการปฏิบัติ และเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป โอ้โห หน่วยงานของไทยเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่เดี๋ยวรักจะขอเสริมเรื่องการร่วมมือระหว่างประเทศให้อีกนิดนะคะ เพราะกฎหมายที่เกี่ยวกับทะเล มันเชื่อมโยงกับทะเลของประเทศอื่นๆด้วย ความร่วมมือระหว่างประเทศ ปัจจุบันมีความร่วมมือระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับทะเลในระดับโลก และระดับภูมิภาคที่สำคัญ การส่งเสริมให้ประเทศต่างๆ เข้าเป็นภาคี และนำกฎหมายไปบังคับใช้ รวมทั้งการจัดระเบียบ วางกฎเกณฑ์ พัฒนามาตรฐาน และมาตรการระหว่างประเทศ ในการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยทางทะเล ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการจัดการภัยคุกคามต่างๆ ในทะเล อาทิโจรสลัด อาชญากรรมข้ามชาติ สิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติทางธรรมชาติ องค์การทางทะเลระหว่างประเทศ ได้ออกนโยบาย และมาตรการความปลอดภัยทางทะเลเพิ่มขึ้น เพื่อป้องกันเหตุร้ายต่างๆ อาทิ มาตรการการรักษาความปลอดภัยของเรือและท่าเรือ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เป็นองค์การชำนาญการพิเศษ ในเครือขององค์การสหประชาชาติ โดยสนับสนุนให้ประเทศสมาชิกพร้อมใจกัน ในการดำเนินงานขจัดความหิวโหยและยากจน สหภาพยุโรปเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศยุโรป ประกอบด้วยประเทศสมาชิก 28 ประเทศ ปัจจุบัน สหภาพยุโรปได้ให้ความสำคัญกับการรักษาความมั่นคง และความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเส้นทางในมหาสมุทรอินเดีย และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือสู่ยุโรปที่มีความสำคัญต่อ EU ทั้งด้านความมั่นคง และเศรษฐกิจ และเมื่อเกิดปัญหา ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองในโซมาเลีย และปัญหาโจรสลัด สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน เป็นกรอบความร่วมมือที่สำคัญในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วย 3 เสาหลัก ดังนี้ 1. ประชาคมการเมืองและความมั่นคง 2. ประชาคมเศรษฐกิจ 3. ประชาคมสังคมและวัฒนธรรม ประเทศไทยได้ดำเนินนโยบายเพื่อรักษาและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากทะเลให้มากยิ่งขึ้น ผ่านการขับเคลื่อนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในประเทศ และดำเนินนโยบายส่งเสริมความร่วมมือทางทะเลในอาเซียน ผ่านกรอบและกลไกต่างๆ อาเซมเป็นข้อริเริ่มของสิงคโปร์และฝรั่งเศส เพื่อให้อาเซมเป็นเวทีสร้างความคุ้นเคย และให้มีการหารือและเปลี่ยนข้อคิดเห็นอย่างกว้างๆในเรื่องที่สนใจร่วมกัน เพื่อปูทางให้เกิดความร่วมมือระหว่างเอเชีย ยุโรป ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาวิชาการและเศรษฐกิจ กรอบความร่วมมือทางวิชาการและเศรษฐกิจระหว่าง 7 ประเทศในอ่าวเบงกอล ได้แก่ บังกลาเทศ อินเดีย เมียนมา ศรีลังกา ไทย ภูฏาน และเนปาล เกิดจากการริเริ่มของไทยเมื่อปี 2540 เป็นกรอบความร่วมมือที่เชื่อมเอเชียใต้เข้ากับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นกลไกที่ไทยสามารถขยายความสัมพันธ์กับประเทศในภูมิภาคได้ ความร่วมมือในการลาดตระเวนในช่องแคบมะละกา เป็นความร่วมมือของรัฐชายฝั่งช่องแคบมะละกา ประกอบด้วย ประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ ในการร่วมมือกันส่งเรือและอากาศยานไปลาดตระเวนในช่องแคบมะละกา เพื่อรักษาความปลอดภัยและความมั่นคง รวมทั้งเพื่อแสดงถึงความเป็นเจ้าของ และความรับผิดชอบของรัฐชายฝั่งช่องแคบมะละกา ในการรักษาความปลอดภัยของช่องแคบ ความตกลงว่าด้วยการร่วมมือระดับภูมิภาค เพื่อการต่อต้านการกระทำอันเป็นโจรสลัดและการปล้นเรือโดยใช้อาวุธในเอเชีย เป็นข้อตกลงที่ริเริ่มโดยประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีเป้าหมายที่จะเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก ซึ่งปัจจุบันมีประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชีย และนอกภูมิภาค เพื่อส่งเสริมการแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับโจรสลัด และก่อตั้งศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูล ศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นองค์กรระดับภูมิภาค ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามคำเสนอแนะของที่ประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดตั้งขึ้นเพื่อเพิ่มผลผลิตให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศเหล่านั้น ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม อ๋อ แบบนี้นี่เอง พอเห็นว่าหลายประเทศจับมือกันเพื่อปกป้องทะเลแล้วดีใจจัง ทะเลสวยๆของโลกเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆ รวมถึงพวกสัตว์น้ำด้วยนะ
แล้วยังอยากเป็นแบบพี่ๆเขาอยู่ไหมล่ะ อยากสิ เราอยากปกป้องทะเลแบบพวกพี่ๆเขา ถ้างั้นเริ่มจากการเก็บขยะแถวชายหาดตรงนี้ก่อนเลย ได้เลย จะจัดการให้สะอาดเลย เอาล่ะ ไปเก็บขยะกัน แต่ว่าก่อนไป ผมขอไปกินข้าวก่อนนะ